เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแบงค์อังเคิลแบงค์นะครับอยากรู้ป้าว่าวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องอะไรถ้าอยากรู้เนี่ยอังเคิลขออนุญาต 2,000 ไลค์นะครับแล้วเราจะมาบอกกันว่าเราจะพูดถึงเรื่องอะไรใช่ป่ะพี่จี้ก็แบงค์ขาเอาล่ะก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับในวันสิ้นปีอย่างนี้เนี่ยผมก็จะมาขอพูดถึงเมคอัพที่ใช้แล้วชอบในปี 2019 นี้นะครับจะรวบรวมผลิตภัณฑ์ในหมวดต่างๆออกมาในคลิปนี้นะครับของที่ใช้แล้วชอบมาโดยตลอดปี 2019 เนี่ยบางตัวอาจจะเคยเห็นมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดใหม่ให้มันครบในกระบวนการเมคอัพนะครับถ้าอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตัวแรกก็จะเป็นรองพื้นนะครับรองพื้นที่ใช้แล้วชอบในปี 2019 นี้นะครับก็คือตัวนี้เลยครับ Dior Forever นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรแมตต์นะครับเหตุผลที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยบางเบาเป็นรองพื้นที่ทาแล้วรอดนะครับรู้สึกว่าทาแล้วไม่หนักหน้าในขณะที่เขาให้ความปกปิดได้ดีนะครับเคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะไม่พูดอะไรมากแต่ว่าเดี๋ยวจะทำวิดีโอคลิปรีวิวแยกเดี่ยวออกมาให้นะครับรองพื้นตัวอื่นที่เคยลองมาเนี่ยบางทีมันหนักเกินไปหรือว่ามันหนามันโป๊ะเกินไปอย่างนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ใช้แล้วรอดนะครับสามารถทาได้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะใช้แปรงใช้ฟองน้ำหรือว่าใช้มือเกลี่ยเนี่ยก็รอดนะครับตัวนี้นะฮะเขาจะให้ finish look ที่ดูเป็นผิวอะฮะถึงมีความแมตต์นิดนึงแต่พอเราผสมความมันบนหน้าปุ๊บมันก็จะมีความโกลว์เล็กๆนะฮะชอบครับพอพูดถึงรองพื้นแล้วเราก็จะพูดถึงบรอนเซอร์กันบ้างนะครับจริงๆแล้วบรอนเซอร์เนี่ยผมมีหลายตัวเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยขอพูดถึงบรอนเซอร์ที่หยิบมาใช้บ่อยแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วรอดนั่นก็คือตัวนี้นะฮะ Hourglass Ambient Lighting Bronzer นะครับตัวนี้สีที่ชอบเนี่ยก็คือสี Nude Bronze Light เป็นสีที่ไม่มีชิมเมอร์นะครับเหตุผลที่ชอบตัวนี้เนี่ยเพราะว่าสีของเขาเนี่ยพอใช้ออกมาแล้วมันก็กำลังดีปัดแล้วรอดนะฮะบางตัวที่ผมมีตัวอื่นๆเนี่ยบางทีหนักมือเกินไปมันจะเป็นปื้นมันจะเข้มเกินไปอย่างนี้ฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยปัดแล้วก็ไม่เป็นปื้นเท่าไหร่นะครับเกลี่ยง่ายด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีชิมเมอร์เป็นตัวที่ชอบเลยนะครับความดีงามสไตล์ Hourglass นะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชอบคือจริงๆเพิ่งซื้อมาปีนี้แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วชอบนะครับยังไม่เคยพูดในช่องมาก่อนเลยนั่นก็คือตัวนี้ครับ Marc Jacob Omega Bronze Coconut Perfect Tan นะครับสีเบอร์104 Fantastic ตลับสีขาวอย่างนี้นะครับจริงๆรู้สึกว่าเขาจะมี2สีนะครับตลับสีดำจะเป็นอะไรสักอย่างแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเลือกเป็นสีที่อ่อนกว่านะครับตลับของเขาจะเป็นสีขาวเหตุผลที่ชอบเนี่ยสีของเขานะครับเป็นสีที่มีความน้ำตาลโทนเย็นพอมาใช้เป็นบรอนเซอร์ปุ๊บมันก็จะไม่ส้มไม่แดงจนเกินไปนะครับเหมาะกับสีผิวของผมมากแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าคนที่ผิวคล้ำมากเนี่ยอาจจะไม่แนะนำเพราะว่ามันอาจจะอ่อนเกินไปสำหรับผิวของคนผิวเข้มนะครับอย่างผมอย่างนี้เนี่ยทาแล้วก็คือเป็นธรรมชาติมากข้อดีของอันอีกอย่างนึงคือว่าถึงแม้ว่าคุณจะหนักมือปัดไปหนักมืออย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ปื้นมันก็ไม่เละเพราะว่าสีของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่อนแล้วดูเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าคนที่สกิลในการแต่งหน้าเนี่ยไม่ได้เยอะมากก็ใช้แล้วรอดเพราะว่ามันไม่ได้ใช้สกิลอะไรมากมายในการเกลี่ยเบลนด์มันก็เบลนด์ง่ายแล้วก็สีที่ออกมาเนี่ยสวยเป็นธรรมชาติมากๆเนื้อก็ดีปริมาณก็เยอะแต่ว่าเขาจะมีกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นสตาร์โคโคนัทมะพร้าวถ้าใครที่ค่อนข้างเซนซิทีฟกับกลิ่นเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยจะทำรีวิวแยกออกมาอีกทีนึงนะฮะถัดมาก็ขอพูดถึงเรื่องคอนทัวร์กันบ้างนะครับคอนทัวร์ที่ใช้แล้วชอบที่สุดในปี 2019 นี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นกับเจ้านี่เลยครับ Fenty Beauty นะครับ Match Stick นะครับสีที่ชอบที่สุดก็คือสี Amber นะครับเป็นคอนทัวร์ที่เป็นคอนทัวร์จริงๆที่ไม่ติดความส้มไม่ติดความแดงเป็นคอนทัวร์สีโทนตุ่นที่เหมือนกับเงาบนหน้านะครับมีอันเดอร์โทนสีเทานะฮะแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือว่าคนที่ผิวแทนเนี่ยจะใช้แล้วไม่รอดนะครับเพราะว่าพอใช้ปุ๊บมันจะกลายเป็นดูแอชชี่ทันทีถ้าเกิดว่าคนที่ผิวแทนเนี่ยอาจจะใช้สีที่เข้มกว่านั้นอย่างเช่นสีนี้เนี่ยมอคค่าเนี่ยครับมันจะเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลอย่างเงี้ยครับคนที่ผิวแทนก็จะใช้ได้หรือว่าใครที่แทนยิ่งกว่านั้นก็จะมีสีที่เข้มที่สุดเลยก็คือสีเอสเปรสโซ่นะครับสีของเขาเนี่ยสวยมากเลยนะครับด้วยคำที่ผมชอบแอมเบอร์มาก่อนเพราะว่าเขามีความเป็นธรรมชาติมากๆส่วนสีมอคค่าเนี่ยได้มาทีหลังเขาจะมีความแดงมากกว่าตัวนี้เนี่ยก็ใช้ได้แต่ว่าจะไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยเท่ากับแอมเบอร์เพราะว่าแอมเบอร์เนี่ยมันให้ความเป็นธรรมชาติได้ความเป็นเงาสมจริงมากๆเลยนะครับสำหรับสีผิวอย่างผมอย่างนี้เนี่ยฟอร์มูล่าของเขาเนี่ยก็ยังจะดีด้วยนะครับเกลี่ยง่ายและพอแห้งเนี่ยเขาก็จะเซตตัวเป็นสไตล์แป้งนะครับแล้วก็ติดทนด้วยนะฮะและแพคเกจจิ้งก็คือดีงามดูหรูหราแล้วก็เป็นแมกเนตมีหลายๆแท่งก็ติดเอาไว้อย่างนี้ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็เห็นปริมาณจริงๆเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะแต่ว่าแท่งหนึ่งมันใช้ได้โคตรนานเลยพอพูดถึงคอนทัวร์แล้วเราก็จะพูดถึงไฮไลท์นะครับไฮไลท์นะครับผมขอเลือกมา2อย่างนะครับก็คือแบบมีชิมเมอร์กับแบบไม่มีชิมเมอร์นะครับแบบไม่มีชิมเมอร์เนี่ยผมขอยกให้ตัวนี้เป็นที่1เลยครับนี่นะฮะ Kat Von D Shade Light Contour Duo นะครับเหตุผลที่ชอบเนี่ยเพราะว่าสีของเขาเนี่ยมันค่อนข้างเห็นอย่างนี้นะครับส
สีเขาค่อนข้างที่จะชัดมากเลยนะครับบางคนอาจจะคิดว่ามันช็อกกี้เกินไปนิดนึงแต่ว่าเวลาใช้ให้ใช้น้อยๆอย่าใช้เยอะนะครับแล้วก็มันจะให้สีที่ค่อนข้างชัดไฮไลท์สไตล์อย่างนี้เนี่ยของยี่ห้ออื่นบางยี่ห้อเนี่ยเขาป้ายไปแล้วคือแบบไม่มีสีออกมาหรือว่าเห็นไม่ชัดแต่ว่าของ Kat Von D เนี่ยสีมันจะค่อนข้างชัดเจนมากๆแต่ว่ามันไม่โป๊ะเพราะว่ามันเป็นสีเนื้อแมตต์ไงครับมันก็จะให้ความเป็นธรรมชาติวันไหนที่ไม่อยากจะให้มีชิมเมอร์บนหน้าเนี่ยก็จะหยิบเจ้าตัวนี้ออกมานะครับเพื่อความเป็นธรรมชาติก็ใช้แล้วดีใช้แล้วชอบเหมือนกันนะครับถัดมาก็จะเป็นไฮไลท์แบบมีชิมเมอร์นะครับไฮไลท์ที่มีชิมเมอร์ที่ชอบและคิดว่าใช้แล้วรอดที่สุดเลยก็คือ Burberry Fresh Glow Luminous Fluid Base ไฮไลท์เนื้อครีมนะครับจริงๆแล้วคือเขาเป็นเบสนะฮะเคยพูดไปแล้วในคลิปวิดีโอไฮไลท์หนังปลาทูต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเลเวลเบบี้ปลาทูนะฮะด้วยความที่เราแต่งหน้าเราเองใช่ไหมเราไม่ต้องการความปลาทูตัดสรู้บนหน้าเราขนาดนั้นเพราะมันจะดูฉ่ำโป๊ะเกินไปนะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะให้เลเวลเบบี้ปลาทูแบบมีความแบบเล่นแสงเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ในวิดีโอนี้ก็ทามาด้วยนะครับตรงจุดกระทบแสงนะครับตรงหนกแก้มแล้วก็ตรงสันจมูกแล้วก็บนปากนิดนึงนะฮะเนื้อบางเบานะครับทาทั่วหน้าก็ได้หรือสำหรับคนที่หน้ามันอย่างผมเนี่ยก็คือเอามาทาเฉพาะจุดก็จะเป็นการไฮไลท์ที่ดูเป็นมิติที่ดูเป็นธรรมชาติเหมือนผิวจริงๆแล้วก็ตัวชิมเมอร์ของเขาเนี่ยมันละเอียดมากๆคือดูแทบไม่ออกเลยว่ามันมีความเล่นแสงกำลังดีที่ไม่แบบปาไฮไลท์มาอย่างเงี้ยก็คือดีมากเลยนะครับใช่ป่ะพี่จีถัดมานะครับเรามาพูดถึงแป้งกันบ้างนะครับปกติแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้พวกแป้งผสมรองพื้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะขอพูดเป็นเรื่องของแป้ง finishing powder แล้วกันซึ่งก็พูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะมันก็คือหนีให้พ้นเจ้าตัวลูกรักตัวใหม่นะครับ Hourglass Ambient Lighting Powder นะครับสีนี้ที่ชอบก็คือ Luminous Light นะครับอันนี้เป็นตลับที่2แล้วนะครับเป็นตลับใหม่ที่ซื้อมาอันนี้เนี่ยใช้แล้วรู้สึกผิวมันนวลผิวมันผ่องมันดูเนียนสวยเหมือนกับว่าหน้าผิวเรามีฟิลเตอร์จริงๆอ่ะมันจะมีชิมเมอร์มีกลิตเตอร์นะแต่ว่ามันไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับดูเป็นธรรมชาติเพราะว่าเวลานั้นเราใช้แปรงใช่ไหมครับแล้วพอเอามาแปรงมาปั๊บบนหน้าเปิบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นความกลิตเตอร์เยอะเหมือนเวลาที่เราสวอชบนมืออย่างนั้นนะฮะเอาไว้ใช้ทาเป็น finishing powder เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะฮะพูดเร็วกันไปหรือเปล่าไม่รู้นะครับต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงบลัชกันบ้างนะครับอันนี้เนี่ยเคยพูดไปแล้วก็จะพูดซ้ำอีกนิดนึงนะครับบลัชออนที่ใช้แล้วชอบก็คือของ Canmake นะครับ Canmake Cream Cheek นะครับด้วยคำที่เขาราคาไม่แพงแล้วก็สีมีความเป็นธรรมชาติทาแล้วดูเป็นธรรมชาติไม่ครีมอ่ะมันดูแบบใสๆพอทาไปบนผิวแล้วมันจะดูมีความโกลว์ตามสไตล์ครีมบลัชนะครับมีหลากสีให้เลือกใช้นะครับที่ผมพูดไปใน My Favorite 2019เนี่ยก็คือสีเนี้ยมันเป็นสีที่ผู้ชายใช้ได้ใช้แล้วรอดนะครับแต่จะแนะนำพิเศษก็คือสีเบอร์ 15นี้นะครับสำหรับคนผิวขาวก็จะใช้แล้วจะดูแบบว่าคนสุขภาพดีมีเลือดฝาดนะครับสี Universal หรือก็คงต้องเป็นสีนี้นะครับเบอร์ CL08ในตลับเนี่ยอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงเพราะมันออกเป็นสีแบบชมพูแดงจัดๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาใช้เนี่ยก็คือให้ใช้ทีละนิดนะครับไม่งั้นมันจะแดงเกินไปแล้วก็จะไม่รอดนะฮะจริงๆมีอีกตัวนึงที่ผมเพิ่งได้มาไม่นานนี้แล้วผมใช้แล้วชอบมากเลยเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับอุบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมทำวิดีโอแยกดีกว่าเพราะว่าเพิ่งได้มาไม่นานนี้เนาะเรายังจะไม่มารวมใน My Favorite 2019ไม่งั้นมันจะดูเวอร์เกินไปนะฮะยังไงก็ติดตามชมกันแล้วกันนะครับตัวต่อไปที่จะพูดถึงก็คือคอนซีลเลอร์นะครับในส่วนของคอนซีลเลอร์นะครับผมขอเลือกมาทั้งหมด2ตัวนะครับที่ใช้แล้วชอบในปีนี้นะครับจริงๆแล้วตัวอื่นก็มีที่ชอบแต่ว่ามันเพิ่งได้มาไม่นานนี้ไงตัวแรกเลยก็คือตัวนี้นะครับMakeup Forever Ultra HD Invisible Cover Concealer เหตุผลที่ชอบตัวนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถปกปิดได้กำลังดีแล้วก็รู้สึกเบาตาไม่หนักตาเลยนะฮะแล้วก็ใช้แล้วรอดนะครับหัวของเขาเนี่ยมันจะเป็นมนๆอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถป้ายแล้วก็อย่างนี้ได้เลยแต่เพียงแค่บางทีผมใช้นิ้วมากกว่าหรือใช้แปรงมากกว่าไงหลอดของเขาเนี่ยมีขนาดเบามากพกพาสะดวกไม่กินเนื้อที่เลยนะครับเวลาบีบออกมาใช้เพียงเล็กน้อยถ้าให้พูดตรงๆเนี่ยความค้ำใต้ตาของผมเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมันอาจจะปิดไม่มิด 100% เหมือนกับคอนซีลเลอร์ตัวอื่นๆที่ผมเพิ่งจะลองแต่ว่าความรอดตัวนี้เนี่ยเอาอยู่นะครับดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ค่อยเป็นคราบเท่าไหร่นะครับยังไงใครชอบเนี่ยก็ไปลองเลือกสีได้ที่ Sephora หรือว่าที่เคาน์เตอร์ Makeup Forever นะครับสีที่ผมใช้เนี่ยคือสี R32 คอนซีลเลอร์ที่ผมใช้แล้วชอบอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ MAC Pro Conceal and Correct Palette สีมีเดียมนะครับเหตุผลที่ใช้แล้วชอบเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีหลายสีนะครับ1 palette ของเขาเนี่ยมีทั้งหมด6สีซึ่งเขาจะรวมสีอ่อนสีกลางแล้วก็สีเข้มมาซึ่งจะมีอันเดอร์โทนตั้งแต่สีเหลืองแล้วก็สีพีชนะครับเหมาะสำหรับการปิดสิวหรือปิดใต้ตาก็ได้เพราะว่าเขามีเฉดที่เป็น Style Corrector มาด้วยเวลาใช้เนี่ยก็คือให้ผสมกันไปนะครับเวลาที่ผมใช้ผมชอบแตะ1 2แล้วก็มาผสมอันนี้3แล้วก็ถ้าเกิดมันยังเข้มไปก็จะแตะไอ้เจ้าตัวสีอ่อนเนี่ยเข้าไปผสมกันเป็นค็อกเทลด้วยที่ปลายแปรงแล้วก็ค่อยมาเกลี่ยที่ใต้ตานะครับให้มันเป็นการ bright แล้วก็ correct ใต้ตาไปเลยในทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย
เขายังมีสีเข้มมาด้วยนะครับสีเข้มเนี้ยสำหรับบางทีเราผิวแทนขึ้นหรือว่าเราเอามาทำเป็นคอนทัวร์ก็ได้นะครับเพราะนั้นก็วอร์มๆเขานิดนึงแล้วก็มาป้ายแล้วก็เกลี่ยนะครับก็จะครบนะครับ1พาเลตสามารถทำได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะปิดแพนด้าปิดสิวหรือว่าคอนทัวร์ถ้าพกไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าพกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยตัวนึงมันก็จะไม่ต้องพกอะไรไปเยอะมากมันก็จะตอบโจทย์นะครับเพียงแค่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่นิดนึงพอได้มาแล้วเนี่ยมันยังต้องเอามาลองเล่นลองผิดลองถูกนิดนึงนะครับเพราะว่าบางวันมันก็รอดบางวันมันก็ไม่รอดเพราะว่ามันด้วยความที่มันต้องผสมสีเล่นนะฮะใช้ไปสักพักเราจะรู้ว่าต้องเริ่มผสมสีนี้เยอะแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือเขาอาจจะแห้งไปนิดนึงครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคือใช้แล้วชอบแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวแยกนะครับเอาละเรามาพูดถึงลิปกันบ้างนะครับลิปที่ใช้แล้วชอบในปีนี้ก็คือตัวแรกนะครับ Dior Addict Lip Tattoo นะครับสีเบอร์351นะครับสีนี้เนี่ยเป็นสีที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆแล้วก็สีติดทนมากๆเลยนะครับผู้ชายใช้แล้วก็ไม่โป๊ะนะครับบางเบาด้วยนะครับไม่มาทำให้รู้สึกว่ามันหนักปากนะฮะแล้วก็พอเราไปกินน้ำกินอะไรอย่างนี้เนี่ยสีมันก็ยังจะสเตย์บนปากนะฮะใช้แล้วชอบมากพอเราไปเที่ยวเนี่ยบางทีเราไม่อยากจะพกอะไรไปเยอะเพื่อที่จะไปเติมระหว่างวันใช่ไหมครับอันนี้ก็คือทาไปตอนเช้าแล้วมันก็จะอยู่ไปทั้งวันอย่างนั้นนะฮะดีนะครับตัวถัดมาก็จะเป็นของSix Story นะครับจริงๆคือพูดบ่อยมากแล้วเบอร์212 True Hearted นะครับเหตุผลที่ใช้แล้วชอบก็คือสีของเขามันสวยแล้วมันก็เหมาะสำหรับผู้ชายมากนะครับมันทาได้ทุกโอกาสทาไปงานแต่งงานก็ได้สมมติว่าไหนที่ไม่อยากจะดูโป๊ะมากอย่างเงี้ยก็แตะไปนะครับแล้วก็มันเอามาทำเป็นบรัชได้ด้วยบางทีสมมติไปต่างจังหวัดใช่ปะไม่อยากจะพกอะไรให้มันหนักมากก็พกลิปสติกอันนี้ไปมาทาปากได้แล้วก็ปัดแก้มได้ด้วยอย่างนี้เนี่ยมันก็ดีนะครับแต่ว่าอาจจะต้องบำรุงปากให้ชุ่มชื้นนิดนึงด้วยความที่เขาเป็นเนื้อแมตต์นะครับสำหรับวันไหนที่อยากจะดูแบบแมตต์ก็จะใช้เจ้าตัวนี้นะครับแต่เว้ยถ้าตอนหลังเนี้ยเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาที่เคยรีวิวไปแล้วก็คือเจ้าตัวเนี้ย Six Story Feathery Lip Shine นะครับคือใช้แล้วชอบจริงๆคือชอบเพราะว่าเนื้อของเขาเนี่ยสีของเขาดีใช่ไหมครับแล้วก็มีความชุ่มชื้นให้ความวาวของปากเนี่ยดีแล้วก็มันไม่หนักปากไม่เหนียวปากไม่หนึบปากเหมือนพวกลิปกลอสทั่วไปเลยอันนี้คือดีมากชอบมากเลยขนาดว่าเพิ่งได้มาไม่นานนะแต่ว่าชอบจริงๆจนไปซื้ออีกแท่งหนึ่งมาเบอร์102นะครับตัวแรกนี้เบอร์103 True Hearted นะครับสีที่ผมซื้อมาเพิ่มก็คือเบอร์102นะครับ Peace of Mind นะครับจำชื่อได้ด้วยสีนี้เนี่ยยังไม่ได้เคยเอามาพูดถึงนะครับสีมันจะอ่อนกว่าสีที่ผมเคยรีวิวไปหน่อยนะฮะพอมาทาเทียบกันเนี่ยเห็นไหมครับสีที่อ่อนกว่าก็คือตัว Peace of Mind นะครับ102สีที่เข้มกว่าก็คือ103 True Hearted ซึ่งจริงๆแล้วทางแบรนด์เนี่ยเขาแนะนำว่า103เนี่ยเหมาะกับผู้ชายซึ่งผมก็ไม่เถียงมันเหมาะกับผู้ชายจริงๆเว้ยแต่บางทีอย่างผมอย่างนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าอยากจะให้ปากมันสว่างขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็เลยไปลองซื้อเบอร์102มาเว้ยจะบอกว่าเบอร์102เนี่ยผู้ชายก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าจะเหมาะกับคนที่ผิวขาวมากกว่าถ้าคนผิวแทนมาใช้เนี่ยอาจจะโดดเกินไปนะครับเป็นของที่ต้องลองต้องตำจริงๆคือมันแบบสบายปากแล้วเวลานั้นมันดูปากฉ่ำๆหน้าจุ๊บอย่างนั้นนะจริงๆเลยแต่ว่าอย่าไปทาเต็มปากนะครับให้ทาแค่ข้างในแล้วก็เกลี่ยเม้มๆออกมานะครับมันก็จะดูแบบฉ่ำๆแล้วก็สบายปากมากนะครับใช้แล้วดีจริงๆนะครับแนะนำเลยนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับก็คือเขียนคิ้วนะครับตัวเขียนคิ้วที่ใช้แล้วชอบนะครับในปี 2019 นี้จริงๆก็ใช้มาตั้งหลายปีแล้วแหละแล้วก็รู้สึกชอบมาโดยตลอดนะครับก็คือดินสอเขียนคิ้ว2ตัวนี้นะครับตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ Shiseido Eyebrow Pencil นะครับตัวนี้เนี่ยราคาโคตรถูกตกมาแล้วแท่งละกี่บาทเองไม่น่าจะเกิน100 บาทอันนี้ผมซื้อจากญี่ปุ่นเขามีสีเทาให้เลือกนะครับมันเป็นสีที่ดีมากพอทากับผมสีดำปุ๊บมันจะให้ความเป็นเงาของคิ้วจริงๆดูเป็นธรรมชาติผู้ชายทาแล้วไม่โป๊ะซึ่งจริงๆผมก็แนะนำว่าผู้ชายควรจะเขียนคิ้วสีเทาถ้าคุณมีผมสีดำนะคุณควรจะเขียนคิ้วสีเทาดำมากกว่าสีน้ำตาลเพราะบางทีผมรู้สึกว่าสีน้ำตาลมันดูไม่รู้ดิบางคนอาจจะคิดว่าทาสีน้ำตาลแล้วน่าจะดูซอฟต์ใช่ป่ะแต่ผมว่ามันดูบางทีมันดูหลอกมันก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนนะครับข้อเสียของตัวนี้เนี่ยคือมันค่อนข้างสั้นแล้วมันก็ไม่มีแปรงมาให้นะครับมันก็เลยอาจจะต้องพกแปรงเพิ่มนะครับในการเกลี่ยแต่ถามว่าสีดีไหมความคุ้มค่าดีไหมก็คือโคตรคุ้มค่าราคาถูกมากเวลาไปญี่ปุ่นคือไปหอบซื้อกลับมาแต่1 แท่งก็ใช้ได้นานเหมือนกันนะฮะใช้แล้วดีใช้แล้วรอดนะครับดินสอเขียนคิ้วอีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วชอบก็คือตัวนี้ครับเซซานนะครับเป็นดินสอเขียนคิ้วสีเทาเหมือนกันจริงๆก็ชอบทั้ง2ตัวแต่ว่าตัวนี้มันมีแปรงมาให้ที่ตูดด้วยไงครับเห็นไหมครับเวลานั้นเราเขียนใช่ไหมแล้วเราก็เอาแปรงอันนี้เกลี่ยมันก็จบเลยพกอย่างเดียวนะครับต้องพกกบเหลาเพิ่มเพราะเขาต้องเหลาทั้ง2ตัวต้องเหลานะครับสีของเขาเนี่ยดีมากดูออกมาเป็นแบบเนี่ย
เหมือนคิ้วเหมือนเงาของคิ้วจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ได้โป๊ะมากไม่ได้ดำเป็นปื้นนะครับเขียนไปใช่ไหมแล้วก็ค่อยเอาแปรงมาเกลี่ยอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ราคาไม่แพงข้อเสียคือมันซื้อได้ที่ญี่ปุ่นที่เมืองไทยสีนี้เขาไม่เอาเข้ามานะครับที่เมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่นะฮะก็ยังไงถ้าเกิดสมมติใครหาซื้อได้ก็ไปลองหาซื้อดูนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วยี่ห้อไหนก็ใช้ได้เหมือนกันไม่ขอแค่ให้เป็นสีเทาผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับเป็นตัวที่เพิ่งได้มาไม่นานนี้แต่ว่ามันใช้แล้วดีมันใช้แล้วแบบโอ้โหมหัศจรรย์จริงๆก็เลยต้องมาพูดนะครับนั่นก็คือตัวนี้นะฮะInglot Duraline นะครับมันเป็นอะไรหน้าตามันอาจจะประหลาดเหมือนพวกน้ำยาเซรั่มอะไรสักอย่างนะครับมันคือตัวหยดอเนกประสงค์มันเอาไว้ผสมได้หลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าสมมติว่าอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยเขาใช้อายไลเนอร์หรือว่าใช้พวกมาสคาร่าแล้วมันแห้งใช่ไหมหยดอันนี้ลงไปมันก็ทำให้ที่แห้งๆละลายกลายเป็นน้ำแล้วก็กลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมอย่างพวกเจลไลเนอร์อย่างที่มันชอบแห้งๆหรือว่าเอาไว้ใช้พวกพิกเมนต์นะครับอายแชโดว์นะครับเอาผสมแล้วมันก็จะสีชัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็กันน้ำด้วยนะครับดีมากเลยแต่ที่ผมเอามาใช้แล้วชอบก็คือว่าเขาสามารถเอามาผสมพวกคอนซีลเลอร์หรือว่ารองพื้นที่มีความข้นเกลี่ยยากทำให้มันเกลี่ยง่ายมากขึ้นแล้วก็ทำให้มันกันน้ำด้วยนะครับส่วนตัวเนี่ยยังไม่เคยเอามาผสมรองพื้นนะแต่ส่วนตัวที่ใช้แล้วชอบก็คือเอามาผสมกับคอนซีลเลอร์ที่มีความหนืดเหนียวมากนะครับแล้วเกลี่ยยากอย่างเช่นของ It Cosmetics ที่ผมเคยรีวิวไปหลอดสีดำๆยาวๆอันนั้นมันเหนียวมากนะครับพอหยดอันนี้ไปหน่อยนึงแล้วก็ผสมกันมันเกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ติดทนมากยิ่งขึ้นระหว่างวันเนี่ยเป็นคราบน้อยมากนะครับใช้อันนี้หยดลงไปนะครับรวมไปถึงเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับบางทีเนี่ยมันก็จะมีความเกลี่ยยากบ้างนิดนึงตามสไตล์ครีมเนาะแต่ว่าพอใช้เจ้าตัวดูราไลน์มันนี้แล้วเนี่ยก็จะเกลี่ยง่ายนิดนึงแต่ว่าอย่าผสมเยอะนะผสมแค่แบบแทบไม่ถึง1หยดถ้าเกิดเยอะเกินไปมันก็จะเหลวเกินไปแล้วมันก็ทำให้มันไม่มีความแน่นของสีใช่ป่ะแล้วก็ใช้แค่นิดเดียวเวลาใช้ก็คือแตะสีคอนซีลเลอร์มาไว้บนแปรงเสร็จปุ๊บก็หยดที่เจ้าต้นเนี่ยมาไว้บนหลังมือนิดเดียวนะครับแล้วก็เอาแปรงนั้นไปผสมไว้ที่หลังมือให้มันเหลวๆให้มันผสมกันจากนั้นก็เอามาเกลี่ยที่ใต้ตาอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะทำให้เกลี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นเว้ยคือ Amazing มากเลยนะครับควรจะไปซื้อนะครับ Inglot เนี่ยผมซื้อมาจากที่เคาน์เตอร์ของเขาที่ Central World นะครับหรือเขาก็มีออนไลน์ช็อปเหมือนกันไปลองหาดูนะครับ1ขวดใช้ได้นานแล้วก็สารพัดประโยชน์มากๆใช้ดีไปซื้อมาใช้นะครับอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าหรือว่าคนที่เป็นมือใหม่นะครับเพราะมันอาจจะยุ่งยากเพิ่มขั้นตอนในการใช้นิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติคุณรักในการแต่งหน้าหรือว่าใช้แต่งหน้าทุกวันอย่างนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีจริงๆนะครับเอาล่ะแล้วทั้งหมดนี้ก็คือ Favorite Makeup 2019 นะครับที่ผมชอบใช้มาตลอดปีนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับแล้วก็หลายๆตัวที่พูดถึงในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวอนาคตผมจะทำวิดีโอรีวิวแยกออกมานะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรอยากจะพูดถึงอะไรก็คอมเมนต์ลงมาติชมข้างล่างได้นะครับในวันนี้เป็นวันสิ้นปีแล้วขอให้ปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงนะครับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับสมหวังทุกๆอย่างใครที่โสดอยู่ก็ขอให้มีแฟนนะครับใครที่มีแฟนอยู่แล้วก็ขอให้รักแฟนมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ทำงานหาเงินก็ขอให้ขายดิบขายดีนะครับแล้วก็เป็นผู้ชมที่น่ารักของช่องอังคอร์แบงต่อไปนะครับยังไงก็ใครไปเที่ยวก็เที่ยวเผื่อด้วยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับใครไปเขาดาวที่ไหนก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างก็ได้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอดีด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องอังคอร์แบงพร้อมทั้งกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่มีวิดีโอใหม่ออกมาคุณจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับวิดีโอหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย